พี่น้องมาเบิ่งเจดีย์กลางน้ำครับเจดีย์ครับเจดีย์อยู่กลางน้ำเลยนะครับเห็นบ่ครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะครับพี่น้องฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้